ุ่นนี้นะครับเป็น Rolls-Royce รุ่น Cullinan Black Badge นะครับหรือเรียกกันว่า Black Badge Cullinan นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยภายนอกของ Rolls-Royce ที่แตกต่างจาก Rolls-Royce Cullinan ปกตินะครับก็คือโครเมียมรอบคันนะครับหรือถ้าเห็นสังเกตกระจังหน้าของ Black Badge Cullinan เนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับรวมถึงโลโก้นะครับโลโก้ก็จะสลับนะครับเป็นเอาดำไว้ข้างในเอาเงินไว้ข้างนอกนะครับรวมถึงนางฟ้าก็จะเป็นสีดำด้วยเช่นกันครับสำหรับอีกจุดหนึ่งนะครับของ Black Badge Cullinan นะครับจะสังเกตได้เลยว่าล้อเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของล้อของลาย Black Badge นะครับBlack Badge Cullinan เนี่ยมาพร้อมแม็กขนาด22นิ้วนะครับมาพร้อมยางที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Silent Seals นะครับซึ่งสามารถทั้งเก็บเสียงแล้วก็สามารถซีลตัวเองได้นะครับรวมถึง Caliper Brake ที่เป็นครั้งแรกของ Rolls-Royce ที่ใส่ Caliper Brake เป็นสีแดงเช่นเดียวกันครับครับอีกหนึ่งความเป็นเอกลักษณ์หรือเป็น DNA ของ Rolls-Royce ทุกๆรุ่นนะครับคือประตูเนี่ยจะเปิดแบบ Coach Door คือเปิดแบบรถม้านะครับข้อดีของประตูแบบ Coach Door คือท่าขึ้นท่าลงเนี่ยดูสง่างามนะครับแล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับพอมาถึงด้านในของ Cullinan Black Badge นะครับหรือ Black Badge Cullinan เนี่ยจะสังเกตว่าจะมีโลโก้ Infinity อยู่ในรถนะครับทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันนะครับตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งนาฬิกานะครับตำแหน่งที่2คือเบาะหลังนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่3เนี่ยเมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเห็นสครับเพลทเลยครับก็เป็นตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าจะมีโลโก้ Infinity แล้วก็เขียนว่า Cullinan อยู่นะครับอันนี้คือตำแหน่งที่Black Badge Cullinan ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับจะสังเกตว่าจะเป็นลายใหม่พิเศษจะแตกต่างจาก Black Badge รุ่นอื่นๆของRolls-Royce นะครับและภายในเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสี Yellow Forge นะครับหรือ Forge Yellow ก็ได้นะครับแล้วก็ Stitching เดินได้ด้วย Forge Yellow เช่นเดียวกันครับขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง16ค่ะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะและถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่นๆได้ง่ายมากๆแค่กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ